ขึ้นท่าตรงนี้นะคะนี่น่าจะเป็นเรือของทางวัดนะเด็กหน้าตาหล่อมากสวนในวัดปากน้ำนะคะทุกคนนี่ดอกหน้าวัวนะคะของแท้นะเป็นปลาน้ำใสนะชอบต้นไม้ที่นี่เห็นพักแต่ละต้นสวยเลยต้นไม้สวยค่ะดูแลอย่างดีนี่ของแท้นะคะทุกคนของแท้สวยมากทุกต้นนี้ก็สวยทรงนางนะอันนี้ของแท้หรือเปล่าวันนี้พลาสติกอันนี้ต้องดูอันนี้ของแท้หรือเปล่าพลาสติกว่าพลาสติกมาเจอปอนนี่ไปเกิดก่อนนะคะถ่ายละโอ้ยดอกไม้สวยมากเลยนะคะทุกคนโอ้ยอันนี้ดอกต้นไม้สวยค่ะอันนี้คุณครูให้อาหารปลาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะคุณครูให้หมดแล้วเหรอคะเขาให้นกพิราบบินมาสิอันไหนโอ้ยเขาต้องซื้อมาเยอะๆบอกแล้วให้ไปซื้อวัดขุนจันทร์แล้วเอามาให้วัดปากน้ำกระสอบละ100นี่หรอกเตรียมพอเลยไปท่าเรือไหมไปท่าเรือไหมท่าเรืออ๋อเดินไปตรงนู้น
ำตกจำลองมีเห็ดได้อุ้ยของไม่เหมือนเลยอุ้ยคุยอะไรดูดิเหมือนเนาะไม่ไปเหรอคะท่าน้ำนางไม่ไปค่ะมีรองเท้าอยู่ตรงนั้นเราไม่ต้องใส่หรอกไปได้อันนี้เขาให้ใส่ไปท่าน้ำนี่เด็กที่เด็กเยี่ยมตอบข่าวเดียวเดี๋ยวเขายังไม่ตอบนะคะไม่รู้ว่ายังไงน่าจะเป็นไกด์สวนกันเลยค่ะสวนที่หนึ่งสวนที่สองแล้วก็มาขึ้นท่าตรงนี้นะคะนี่น่าจะเป็นเรือของทางวัดนะเด็กหน้าตาหล่อมาก